สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมายังวัดถ้ำเขาเต่าจะพาเพื่อนๆขึ้นเขาเพื่อชมความงามของพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนวัดถ้ำเขาเต่ากันครับตามไปดูกันเลยสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับจุ๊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 บสวัสดีครับวันนี้เรามาที่วัดถ้ำเขาเต่านะครับมาเที่ยววัดถ้ำเขาเต่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับวัดถ้ำเขาเต่าเป็นวัดที่ติดทะเลนะครับอยู่บนเขาว้าววิวสวยมากนะครับเขียนว่าถ้ำล้อห้านะครับกับพระใหญ่อยู่ข้างบนนะครับแต่เราไปข้างล่างก่อนพื้นที่ที่ต้องถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าครับไปกันต่อนะครับชมความงามของทะเลกันครับเป็นพื้นที่จอดเรือประมงนะครับเดี๋ยวเราซูมไปหน่อยพื้นที่จอดเรือนะครับนี่โอ้โหมีหลายลำนะครับด้านไกลๆโน้นที่เรียกว่าด้านไกลๆโน้นนะครับที่เรียกว่าเป็นเขาเต่าเพราะว่าเป็นเกาะรูปเหมือนเต่านะครับดูไกลๆเดี๋ยวเราซูมไปดูนะครับว่าจะเหมือนจริงไหมนะครับนี่เหมือนไหมครับเหมือนหรือยังเอ่ย ยังไงครับ
เกาะเต่านะครับนี่นะครับเขาเต่าครับเกาะเต่าด้านข้างๆนะครับก็เรียกว่าเกาะสิงโตนะครับเกาะสิงโตอันนี้เหมือนสิงโตหมอบอยู่นะครับเลยเรียกว่าเกาะสิงโตนะครับเกาะเต่ากับเกาะสิงโตนะครับฮัลโหลอ่านว่าอยู่เหนือลมคมเหนือน้ำนะครับเราเดินไปทางโน้นนะครับศาลาพักเดี๋ยวมาพักตรงนี้ดีกว่าขึ้นไปต่อนะครับเป็นถ้ำมองลงไปจากศาลาด้านล่างเมื่อสักครู่นี้นะครับขึ้นไปต่อนะครับอันนี้ต้องลอดถ้ำไปหน่อยนะครับทางเข้าขึ้นไปองค์พระใหญ่นะครับอีก130 เมตรนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันนะครับแวะชมวิวเป็นระยะนี่ตัวอะไรเนี่ยเต่ามังกรน่าจะเป็นเต่ามังกรครับ
ใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะครับหัวเป็นมังกรตัวเป็นเต่าเราขึ้นไปทางไปองค์พระใหญ่นะครับนี่ฤาษีทางขึ้นโอ้ผู้สูงอายุไม่ซะน่าจะขึ้นยากหน่อยนะครับมาทางชันเหมือนกันโอ้เหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับทางขึ้นไปองค์พระใหญ่โอ้หัวใจผมเต้นตึกๆเลยดูทางนะครับ130 เมตรเหมือนมันช่างไกลเกินเราอยู่บนเขานะครับจะถึงแล้วนะครับอันนี้เป็นทางไปองค์พระใหญ่30 เมตรกับข้ามเขาไปหาดทรายน้อยได้นะครับ200 เมตรเดี๋ยวเราไปองค์พระใหญ่ก่อนดีกว่าครับตั้งแต่อยู่มาก็เพิ่งขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับไม่เคยขึ้นเลยอยู่ใกล้ๆบ้านแท้ๆครับจะถึงแล้วครับองค์พระใหญ่มาถึงแล้วนะครับดูวิวนะดูวิวรอบๆทางนี้ก็ลงได้ผมลงอีกทางนะครับดูวิวกันครับใช้เวลาขึ้นประมาณ 5-6 นาทีนะครับเป็นไงบ้างครับท็อปวิวถ้าเกิดมาดูด้วยตาตัวเองนี่จะสวยงามมากเลยนะ
ชมความงดงามขององค์พระใหญ่นะครับ วัดถ้ำเขาเต่านะครับ วัดถ้ำเขาเต่าพระพักตร์ด้านตรงนะครับ จะย้อนแสงไปหน่อยนะครับครับ พระพุทธรูปชื่อว่าพระพุทธสากยะชินมหาราชนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ จุ๊บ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 